Put them jeans on สวยเกิน won't you take me tea girl ให้เธอเดิน make a turn at the runway baby Wanna see you in your jeans nothing in between baby ขอบคุณครับสวัสดีครับผมเจ้านายครับผมรู้สึกดีใจครับดีใจที่เรายังเอนจอยกับมันอยู่แล้วก็ยังมีคน appreciate ในมุมอาร์ตของเราตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยครับเพราะก็มีช่วงหนึ่งมันก็นั่งคิดว่าลองทำอย่างอื่นดีไหมหรือแบบชีวิตควรจะโฟกัสตรงอื่นๆด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนก็กลับมาบอกตัวเองว่าเราก็อยากทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราก็ปูทางตั้งแต่วันแรกมาผมคิดว่ามันก็ยังไปได้ดีอยู่ก็อยากสานต่อก็รู้สึกดีใจครับที่ยังทำมันได้ต่อแล้วก็ได้มากกว่าเดิมครับตอนนี้เหมือนก็มาอยู่กับ Sony Music ใช่ครับก็มีความ Official ในผลงานมากขึ้นค่อนข้างใจเย็นลงครับผมใช้คำนี้แล้วกันใจเย็นลงแล้วก็รู้สึกสนุกกับดีเทลเล็กๆน้อยๆมากขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ยครับรู้สึกชอบใน process ของการทำเพลงรู้สึกอยากค้นหาอะไรใหม่ๆจากที่มีช่วงหนึ่งก็คิดว่าตัวเองแบบมันสุดแล้วเรามีอาวุธที่เราต้องการแล้วเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนตอนนี้กลับมา mindset ที่แบบเราก็เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็มีความสนุกในงานไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับผมว่าไม่อยากใช้คำว่ากังวล แต่ว่ารู้สึกว่าก็ต้องมีสติมากขึ้นในทุกๆวันผมว่าเราบอกตัวเองไว้แค่นี้ก็พอครับคิดว่าถ้าไปนั่งรอหรือพารานอยว่ามันจะมีอะไรมาฮิตหรือเปล่าผมว่ามันก็คงเกินไปหน่อยแต่ว่าก็คงจะใช้ชีวิตทุกวันให้ระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็มีความแบบอาจจะมีความคิดมากขึ้นตามวัยอะไรเงี้ยครับพยายามมองโฟกัสไปตรงนั้นมากกว่าผมได้ยินคำว่าเบญจเพศมีแต่คำว่าโอ้โหน่ากลัวทั้งนั้นเลยแต่ว่าถ้ามีดีก็ดีครับจริงๆเป้าหมายกับตัวเองกับติดเธอซะก่อนแค่เหมือนอยากให้นักร้องด้วยกันรู้สึกประทับใจในผลงานผมเดินไปงานไหนก็อยากจะให้คนแบบชื่นชมมากขึ้นในผลงานอะไรเงี้ยครับก็ดูจะเวิร์กแต่ที่มันเกินเป้าก็คือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็เหมือนใช้ในรูป Instagram หรือใน TikTok หรือก็เอาไปเต้นกันก็รู้สึกดีใจครับความสุขของผมเหรอคือ ความสุขของผมในวันนี้นะสมมติคิดแบบไม่ต้องลึกมากนะพี่ได้นอนเต็มๆครับได้นอนเต็มๆอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าก็มีช่วงที่แบบเราก็ต้องขัดนอนไปทำงานแบบหรือว่าต้องใช้โฟกัสมากๆก็เริ่มเห็นคุณค่าของการพักผ่อนครับพี่ก็เหมือนน่าจะโฟกัสกับการนอนครับใช่ใช่ แล้วก็จริงๆเนเจอร์ก็เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วพี่เพราะว่าที่บ้านคุณแม่ตื่นเช้าครับพ่อจะตื่นสายผมค่อนข้างได้แม่ทางนี้มาแต่ว่าทำงานกับคนดนตรีหรือวงการบันเทิงมันก็ต้องกลางคืนนะพี่ใช่ครับครับก็ต้องเหมือนกับพยายามปรับตัวไปเรื่อยๆครับตอนนี้ที่รู้สึก appreciate มากๆก็คือได้มีเพลงที่ทุกคนชอบกันครับใช่ก็เหมือนที่เมนชั่นเมื่อกี้เลยว่าติดเธอซะก่อนนะค่อนข้างเป็นกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็รู้สึกคนก็ไปฟังแล้วก็มีความสุขกับเพลงนี้ได้ผมรู้สึกหายเหนื่อยครับกับการทำงานครับผมว่ามันก็ยังขึ้นลงด้วยความสนุกเหมือนเดิมครับมันก็มีความตื่นเต้นใช้คำว่าตื่นเต้นแล้วกันมันก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ในทุกๆช่วงอยู่เรื่อยๆครับไม่ว่าจะขึ้นจะลงแต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ใช่คำว่าชินแต่เราทำความเข้าใจกับชีวิตและงานมากขึ้นอะไรเงี้ยครับว่ามันประมาณนี้เราต้องรับมือกับมันประมาณนี้กับความเครียดเรารีลีสแบบนี้เรามีฮ็อบบี้เราต้องมีกีฬาเราต้องมีดนตรีเราต้องมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากความเครียดที่เรามีในชีวิตอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนไปจากเรื่องเมื่อกี้ที่พูดว่าแบบแยกแยะความเครียดก็คือเหมือนเริ่มใจเย็นลงกันหลายๆอย่างเริ่มเจอวิธีแก้ปัญหาที่มันสามารถใจเย็นแล้วก็มีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันใช้เวลาแก้ปัญหามากขึ้นทำให้มีลูกการตัดสินใจที่อาจจะดีขึ้นด้วยเวอร์ชันนี้ตัวเองสนุกกับการหาอะไรใหม่ๆมากขึ้นครับเหมือนกลับมาสนุกกับการทำเพลงกับการทำงานมากขึ้นมีช่วงหนึ่งเหมือนก็จะเรียกไฟหมดก็ไม่ใช่แต่ว่าเหมือนเริ่มทำวนทำซ้ำจนลืมไปว่าตัวเองต้องสนุกกับมันด้วยอะไรเงี้ยครับผมว่าต้องให้เวลากับการคลุกคลีกับการฝึกฝนตัวเองนะครับผมว่าอาจจะเจอความคิดใหม่ๆ
ก็รู้ตัวว่าพอผ่านงานบางงานแล้วความอดทนมันมากขึ้นมันก็รู้สึกว่าเก่งขึ้นอย่างอธิบายไม่ถูกอะพี่มันก็มี improvement ในใจกับ mindset ว่าเราต้องใจเย็นลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับกับบางเรื่องที่ต้องใช้พลังใจร้อนกับบางเรื่องที่ต้องใจเย็นมันก็เหมือนก็เริ่มหาบาลานซ์ตรงนั้นได้ดีขึ้นครับตอนนี้รู้สึกว่า อยู่ๆก็อยากพูดถึงเพลงนี้เป็นเพลงคนละชั้นแต่เป็นเวอร์ชั่นสามชาครับพี่ที่เคยทำไว้ครับรู้สึกว่ายังเป็นสติเดิมฮะยังเป็นเจ้านายในวันนั้นที่ชอบทำเพลงแหละแต่ว่ามีความซิ่งขึ้นในเพจงานแล้วก็ในไฟมันเพิ่มขึ้นไปประมาณ3เท่าครับก็รู้สึกว่าเป็นคนละชั้นเวอร์ชั่นสามชาผมคิดว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่มันสนุกมากขึ้นฮะแต่เนื้อหาเดิมครับก็ยังเป็นผมที่ยังชอบทำเพลงยังชอบเจอคนในวงการบันเทิงยังชอบ process ในการทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนตอนนี้ก็มีไฟเพิ่มขึ้นมากๆครับเหมือนพยายามเตรียมตัวเองให้พร้อมเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็เติมอาวุธให้กับตัวเองอยู่เสมอรอโอกาสที่เข้ามาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำงานน่ารักกับคนรอบข้างเสมออะไรเงี้ยครับผมว่าจริงๆผมก็รู้สึกก็ไม่ได้แสดงเก่งที่สุดในโลกแต่ว่าก็เหมือนรู้สึกถูกล้อมด้วยทีมงานที่เก่งมากๆอยู่เสมอแล้วก็เรียนรู้จากพี่ๆน้องๆอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับด้านเพลงด้วยด้านแสดงด้วยครับผมว่าก็ได้วิชาจากตรงนั้นมาซะเยอะเลยละครับผมว่าก็น่าจะซึมซับจากที่บ้านมาแล้วก็เห็นตั้งแต่เด็กว่าเหมือนมันเป็นยังไงครับแล้วก็บางคนก็อาจจะสนุกกับตรงนี้อยู่ในสเกลไหนก็ไม่รู้แต่ผมเวลาทำงานตรงนี้ก็เห็นว่ามันเป็นงานจริงๆอะพี่คือมาทุกที่มันก็เป็นแบบเหมือนเข้าออฟฟิศอะพี่เวลาทำงานออกเพลงปล่อยเพลงอะไรก็เห็นทุกอันเป็นชิ้นงานที่อยู่กับเราตลอดไปไม่ได้อยากจะมาทำเพราะสนุกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคุยกับคนในวงของเราครับคุยกับในเซอร์เคิลว่ามันเป็นยังไงครับคุยกับครอบครัวที่บ้านคุยกับพี่ๆที่ค่ายคุยกับเพื่อนสนิทคุยกับอะไรหลายๆอย่างครับผมว่าก็รู้สึกว่าเราก็เช็คความชัวร์ความมั่นใจตรงนั้นได้อยู่นิดหน่อยแต่ก็ ผมก็มาถึงจุดที่แบบมันอะไรจะเกิดมันก็เกิดอะพี่แต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าผมก็ไม่ได้มีไม่ดีอะไรอยู่แล้วแล้วผมก็ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นพาร์ทนี้ของผมมาตั้งแต่แรกว่าก็มีความมีจุดประสงค์ที่ดีในการทำงานแล้วก็ในการใช้ชีวิตมาอยู่เสมอครับแล้วก็มีความรักที่หนาแน่นอยู่ที่บ้านก็คุยตลอดแล้วก็พยายามบอกให้ทุกคนเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่หรือน่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นฮะแต่มันก็อาจจะฮือฮาดีเพราะมันก็เป็นไม่รู้สินะเราอยู่ในวงการที่มันคุยกันสนุกมากๆเลยอะพี่ครับก็น่าจะเป็นความตื่นเต้นตรงนั้นแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากที่ผมผ่านมาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอเหมือนอันนี้มา refresh อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันพอเหมือนผลงานมันดีอะพี่พอเหมือนเพลงอะไรต่างๆมันเวิร์กอะไรเงี้ยเหมือนคนก็ ผ่อนทั้งนั้นอยู่นะฮะ เขาก็แบบเพลงก็ดีนะเราก็โอเคอยู่มันก็เหมือนก็ผ่อนทั้งนั้นได้อยู่ครับก็เลยหันมาแบบเราตั้งใจทำงานทำผลงานให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้เอาเวลาเราไปนั่งว่างหรือไปทำอะไรที่ก็เหมือนอยากจะให้อะไรดีๆกับสู่คนฟังหรือคนที่เขารอฟังผลงานดีๆอะไรเงี้ยครับก็มีพาร์ทตรงนั้นด้วยครับก็อยากให้ดีๆกับทุกๆคนอยู่เสมอครับการใช้ชีวิตไม่ยากครับพี่ผมว่าที่ผมไปมันก็เดิมๆด้วยแหละผมว่ามันก็เป็นพี่เดิมๆที่เห็นผมมาตลอดใช่ครับเดินเล่นก็เดินเล่นแถวบ้านเขาก็เห็นกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็บวกกับทุกๆคนเลยพี่ผมว่าเขาก็เห็นผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเวลาเจอที่ไหนก็แบบเห็นน้องเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่สมมติพูดถึงในด้านเพลงก็อยากจะมีเพลงให้มากขึ้นครับอยากมีเพลงเรื่อยๆเลยอยากทำทั้งอัลบั้มทั้งคอนเสิร์ตจัดแฟนมีตเหมือนเมื่อก่อนจัดอะไรต่างๆที่มันได้ทำให้เรามีความสุขกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้ร่วมงานกับศิลปินที่อาจจะเริ่มไปถึงต่างประเทศอาจจะเอาในประเทศก่อนแล้วกันแล้วก็ต่างประเทศด้วยก็ได้ครับแล้วทางด้านแสดงก็มีพื้นที่ให้พัฒนาอีกเยอะมากๆครับก็อยากจะมีโอกาสดีๆมีผู้กำกับท่านไหนอยากเรียกรับใช้ผมพร้อมครับจริงๆ2คนก็มีแพชชั่นทางนี้มากๆครับแต่ว่าก็เหมือนที่ผมบอกเลยว่าผมว่ากับวงการบันเทิงกับตัวผมเองด้วยมันก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาและโอกาสด้วยครับมันไม่ใช่แค่แบบโอ้โหฟิตระยะพร้อมแล้วทุกคนติดต่อมาพร้อมมันก็ยังไม่ใช่มันอาจจะต้องรอแบบเวลาและโอกาสและรอโรเทชันของวงการอะไรเงี้ยครับก็คิดว่า2คนนี้ก็ยังมีอีกหลายกระสุนเลยครับสำหรับเพลงและการแสดงด้วยก็ยังฝึกฝนกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเพลงเจ้าขุนก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆเหมือนกันครับใช่
เจ้าสมุทรก็เหลืออีกปีนึงครับมหาลัยแล้วก็น่าจะมีฝึกงานมีอะไรอย่างนี้ต่อก็ไม่รู้ก็อันนี้แล้วแต่เขาครับเขาอยากพี่เขาก็มีเพลงอะไรดีให้เราฟังอยู่ตลอดครับแต่ว่าก็รู้สึกก็อยากให้เสร็จสิ้นภารกิจทางด้านเรียนก่อนให้แบบให้ตัวเขาเองแล้วให้ด้านพ่อแม่ก็รู้สึกสบายใจกับด้านมีปริญญาเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยครับจริงๆผมก็อยากทำร่วมกัน3คนเลยแต่ก็อยากให้เขาได้เจอสไตล์ตัวเองแบบมากๆอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับใช่จริงๆผมว่าผมก็ลองมาหลายแบบเลยพี่แบบให้มีพี่ๆนักเขียนมาแล้วก็ไปหาพี่โปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นเราเข้าไปร้องมีคนร้องไกด์ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีทั้งร้องเองมีทั้งเขียนปุ๊บในห้องอัดร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้สึกสบายใจกับขั้นตอนของการเตรียมตัวเยอะๆก่อนเข้าห้องอัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางทีลองแบบเผื่อเราไปเจอฟิลในห้องอัดเลยแล้วเผื่อวันนั้นฟิลไม่มาก็เสียค่าห้องอัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกชอบการเตรียมตัวในการแบบคำนวณแล้วว่ามีชิ้นไหนบ้างต้องลองอัดแล้วลองท่อนนี้จะเป็นยังไงท่อนนั้นเป็นยังไงลองอัดลองฟังกันแล้วลองร้องสดกันแล้วอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นวิธีที่อุ่นใจดีแล้วก็ทำให้มั่นใจว่างานนี้มีคุณภาพที่ดีแน่นอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็การร้อง ผมชอบโดนเรื่องนี้ทั้งในการแสดงในเรื่องจริงจนหลังๆมาก็ดีขึ้นไม่ค่อยเห็นแล้วคอมเมนต์เหล่านี้ว่าต้องอ้าปากอะไรเงี้ยครับต้องอ้าปากเพิ่มต้องร้องให้ชัดพูดให้ชัดอะไรเงี้ยครับหลังๆก็ดีขึ้นแล้วก็ต้องพูดให้ช้าลง จริงๆก็ต้องพูดถึงพี่มิวครับมียูเขาก็จริงๆก็เป็นครูเพลงผมสอนมาตั้งแต่ช่วงเพลงที่2ครับแอบบอกรักก็เหมือนได้เจอเขาแล้วก็ ได้เรียนรู้วิธีการแบบถอดเพลงออกมาเวลาฟังเพลงนี้อยากแต่งแบบเพลงนี้ทำยังไงให้มันไม่เหมือนอะไรเงี้ยครับก็นั่งฝึกอยู่สักพักหนึ่งครับจนก็เหมือนได้มาลงตัวที่เพลงติดเธอซะก่อนผมว่ามันก็เห็นผลกันว่ามันก็เข้าปากกับอะไรเงี้ยครับเนื้อเพลงโอ้เขาก็นั่งเพ้อๆพี่แล้วก็ต้องมันต้องเพ้ออย่างมั่นใจ อธิบายไม่ถูกเหมือนต้องเพ้ออย่างมั่นใจครับแล้วก็เขียนเล่าเรื่องไปแต่มันก็จะได้เพลงหนึ่งผมว่ามันก็ต้องผ่านฮุกไปสักประมาณ 3-4 แบบที่เราอาจจะไม่ชอบหรือเขินจักรจี้อะไรเงี้ยครับอาจจะ3-4 อันจนได้อันที่ลงตัวเต็มจริงๆเมื่อก่อนจะรู้สึกต้องเขียนเกี่ยวกับเรื่องตัวเองหรือเรื่องจริงหรือว่าเรื่องที่ได้ยินมาแต่ว่าหลังๆพยายามเราลองฝึกตัวเองแบบสร้างโจทย์ในหัวหรือเป็นคำที่ต้องแบบตีโจทย์ตัวเองหรือมีเรื่องราวขึ้นมาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็อัพสกิลตัวเองไปในตัวด้วยแล้วก็เหมือนผมว่ามันก็ฝึกตัวเองให้เหมือนรับบรีฟหรือว่าเริ่มมีขอบในความคิดมากจะได้ไม่เพ้อเกินไปจะได้เหมือนมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกอันที่ตอนรับบรีฟมาแล้วตกใจรับมือสั่นที่สุดก็คือตอนที่ทำเพลงชื่อโกงรักไม่ได้ครับตอนนั้นประกอบเรื่องที่เล่นฉลาดเกมโกงครับตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นยกโทรกับพี่เก้งครับทาง GDH แล้วก็พี่เก้งออกมาแล้วก็ผมอยากได้เพลงประมาณแบบอะไรนะทำไมต้องเธอของพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยแล้วเราก็โหแล้วแต่งยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วทำไมต้องเธอกับอะไรของพี่บูรินอีกสักอันอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วผมก็โอ้โหไปล็อกไหนดีเนี่ยก็เหมือนตอนนั้นจะตกใจมากๆตอนรับบีฟว่าเขาไว้ใจให้เราทำประมาณนี้หรือเขาอยากให้เราลองอะไรเงี้ยครับก็ลองเขียนเป็นอันนี้ออกมาแต่ก็ได้คำว่าแบบโกงความรักไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับก็พยายามแต่งนี้ออกมาแล้วก็ดีใจที่พี่พัฒน์ภูมิกับก็เอ้ยมึงใช้ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดรอด ก็รอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกอันนั้นจะเป็นอันที่เสียวที่สุดครับใช่ทุกนาทีครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเดมจีนส์ครับผมก็เกี่ยวกับเป็นหลงรักสาวในแฟชั่นกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีหลายๆแง่มุมครับผมรู้สึกว่ากางเกงยีนก็เป็นแฟชั่นที่ทุกๆคนมีไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามคิดว่าน่าจะมีกางเกงยีนอยู่ในตู้เสื้อผ้าทุกๆคนอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่น่าจะสนุกดีครับจริงๆมีเรื่องฮาๆคือวันที่ไปนั่งทำเพลงมีช่วงนี้ผมได้ไปนั่งคุกคีกับเพื่อนๆกลุ่มแก๊งชื่อไดเอาครับก็เป็นเด็กๆทำเพลงแล้วก็น้องๆก็เก่งกันมากแบบให้ฟังเพลงนู้นเพลงนี้ผมก็แบบได้ข้อมูลมาเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยพยายามไปนั่งแต่งกับพวกเขาวันนั้นแต่งไม่ได้แล้วก็มีน้องคนหนึ่งชื่อยีนเนี่ยยีนมันไม่มาผมก็ยีนไม่มาเลยไอ้คำนี้มันคงติดอยู่ในหัวแล้วก็แต่งไม่ออกกลับมาบ้านก็เลยลองแต่งอีกทีก็เป็นเพลงเกี่ยวกับกางเกงยีนก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยครับ ขำดีพี่โอ้มันติดป้ายมาเลยครับตอนรู้ว่าจะต้องทำเพลง2โกดดันมาเป็นคำใหญ่มากแต่ผมก็รู้สึกอย่าไปติเลียดเลยเราต้องไปที่เป้าหมายแรกว่าเราต้องโชว์แบบความจี๊ดจ๊าดของแบบเพลงในยุคที่เราตั้งใจจะปั้นไปสู่ในอัลบั้มแล้วก็มีน้องๆคนทำเพลงใหม่ๆที่แบบ
ผมก็อยากนำเสนอผ่านเพลงผมที่มันจี๊ดจ๊าดกันมากมายเลยครับก็โอเคเรากลับไปแล้วทำความมั่นใจแล้วก็ไปทำมาแล้วก็เลยไปขอมีน้องชื่อน้องเซ็กซ์กีอยู่แก๊งไดเอานะครับก็มาร่วมทำเพลงด้วยผมก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาแบบแข็งแรงกันมากๆเลยอยากโชว์ว่าผลงานตรงนี้น่าจะฟังและสนุกกันดีอะไรเงี้ยครับเพลงนี้อยู่ประมาณเกือบ2 เดือนครับใช่เขียนอยู่ประมาณ 4-5 วันอยู่ติดกันครับจริงๆมาเป็นเพลงอื่นมีเพลงช้าเพลงเร็วนู่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนก็คุยกับพี่การวงเย็นเต็ดครับโปรดิวเซอร์ที่ก็ทำติดเธอซะก่อนด้วยแล้วก็มาลงกันที่เพลงนี้แล้วเขาก็จิ้มว่าลองเอาเซ็กซี่มาดีกว่าผมว่ามันน่าจะตื่นเต้นดีตัดจากติดเธอซะก่อนมามันน่าจะเป็นรสชาติที่กลมกลืนกันดีสมมุติปล่อยติดต่อกันอะไรเงี้ยครับก็เลยมาเป็นเพลงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมก็ชอบแล้วก็คิดว่าวัยรุ่นก็น่าจะเฮกันดีครับเนื้อเพลงแก้หลายรอบมากครับเพราะว่าอยากให้ฮุกมันเข้าปากมากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยแก้กันแล้วก็มีแก้ดนตรีมีแก้ว่าเราจะมีท่อนโซโล่ไหมไม่โซโล่ไหมอยากให้คนดีดกีตาร์กันมากแค่ไหนหรือมันเข้าไหมอะไรเงี้ยครับแล้วเขาบอกผมเนี่ยแบบนี้แหละต้องไม่ตัวนี้นายไปร้องแบบนี้ไปฝึกแบบนี้มาอะไรเงี้ยครับก็ไปทำกันบ้านมาจนกลับมาแล้วก็ลงตัวมากๆครับรู้สึกว่าก็ยังเป็นเพลงป๊อปอยู่ดีแต่มีรสชาติฮิปฮอปที่รู้สึกผมก็ไม่ได้ต้องเค้นจนมันแบบรู้สึกฝืนหรือคนจะเขินนะพี่ก็รู้สึกเป็นเพลงเด้งที่มีรสชาติเติมโดยเซ็กซี่มาฟีดด้วยครับใช่คือมันจะเป็นเพลงออกแนวฮิปฮอปที่มีเครื่องดนตรีเป็นเครื่องดนตรีอนาล็อกจริงๆอยู่ซะเยอะมากๆครับก็รู้สึกเราลองมาใช้พวกเครื่องซินพวกเครื่องอะไรจริงๆเหมือนผมว่ามันก็จะสนุกดีเป็นวิธีร้องฮะปกติผมจะแบบหวานๆอ้อนๆผมพยายามอินเวย์แบบจีบสาวมากๆแต่เหมือนเวนี้ก็เหมือนเป็นเพลงเชิญชวนแบบเวสนุกมากกว่าเวอ้อนๆอะไรเงี้ยก็พยายามร้องให้มันสนุกแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยครับตอนร้องในห้องอัดรอบนี้ยากอยู่ฮะรอบนี้ยากอยู่พี่เพราะว่าเหมือนต้องร้องด้วยพลังที่เหมือนที่ผมบอกไม่ใช่ครับมันจะไม่ใช่ความเอื้อนด้วยลมด้วย energy ที่ซอฟต์อะไรเงี้ยครับมันต้องเป็นเพลงเด้งที่แบบอัดทุกประโยคให้คนรู้สึกแบบไม่เหนื่อยไปกับเพลงก็รู้สึกมีความยากตรงนั้นสุดเลยครับตัว MV ก็ได้น้องชาเลตมาร่วมเป็นนางเอกด้วยครับก็เคยได้ทำงานรอบหนึ่งกันไปตอน Delete the Series ครับก็สักพักหนึ่งแล้วครับตอนเล่น Netflix ก็ได้สนุกกันไป1 รอบจนรอบนี้ก็อยากทำเป็นด้านเพลงบ้างอยากให้เขามาอยู่ในวิชวลก็เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รู้จักกับร่างกายตัวเองเห็นเขาเต้นได้แล้วก็มีมูฟเมนท์ที่ดีก็เลยรู้สึกน่าจะเป็นเอลิเมนต์ดีๆของ MV นี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าก็เป็นเพลงที่สนุกอยากให้มีมูฟเมนต์นิดหน่อยแล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องทำแล้วก็รู้สึกเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำงานตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นงานที่ดีมากๆตั้งแต่เด็กจนโตรักษามาตรฐานได้ดีเหมือนกันก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะทำงานไวครับแล้วก็เขาก็เก็ตมากๆเพราะว่าวันนั้นก็เวลาก็บีบนิดหน่อยก็เหมือนต้องไวต้องถ่ายทันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าในมุมส่วนตัวผมรู้สึกว่าตั้งแต่เข้า Sony Music แล้วมาเป็นเพลงติดเธอซะก่อนผมรู้สึกว่าผมก้าวออกมาจากคอมฟอร์ทโซนของการแต่งตัวและสไตลิ่งตัวเองมากๆก็รู้สึกอยากส่งเสริมทางด้านแฟชั่นมากขึ้นครับจากผลงานของตัวเองเพราะว่ารู้สึกเมื่อก่อนนี้ก็อยู่ในเวที่ตัวเอง comfortable มาตลอดแต่เหมือนตอนนี้ก็เริ่มกล้าอะไรใหม่ๆตั้งแต่ผมจะเปลี่ยนสีผมจนเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนแนวเพลงที่มันเจอวิธีทำใหม่ๆเลยครับก็เหมือนเปิดรับอะไรมากขึ้นเยอะๆเลยครับใช่ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะพี่ใช่ใช้คำว่าลุ้นแล้วกันพี่ลุ้นทุกเพลงเลยครับผมนึกว่าทุกเพลงมันจะดีขึ้นหรือแบบจะชินขึ้นแต่ว่าก็รู้สึกลุ้นมากๆมากๆเลยครับแล้วก็คิดว่ามันจะหายไปวันก่อนมีโอกาสเจอพี่บอยโกศิยพงศ์ครับแล้วก็ถามพี่เขาจริงๆพี่เขาก็เมนชั่นแหละว่าปล่อยเพลงมันตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็พี่ผมนึกว่ามันจะชินขึ้นหรือแบบเราจะรู้เหลี่ยมอะไรมากขึ้นแต่มันก็แบบมันตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกเพลงเลยครับลุ้นลุ้นเขาจะชอบกันไหมหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าต้องทำก็พูดได้เต็มปากว่าผมก็ชอบมากๆเลยครับที่ทำมาทั้งหมดใช่กว่าจะถึงอัลบั้มเหรอผมว่าอาจจะอีกสัก ไม่กล้าพูดอีกสัก 2-3 เพลงแล้วกันครับ2 เพลงแล้วกันครับอีกสัก 2-3 ไว้ก่อนใช่ครับแล้วก็น่าจะเข้าสู่อัลบั้มเพราะผมก็รู้สึกเราก็อยากจะบิวคอมมูนิตี้เรากลับมาอีกสักแป๊บหนึ่งเลยครับเพราะผมว่าจากเพลงแรกเขาก็ดูจะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นมาครับจากที่ผ่านมาก็ดูอยากจะคีปโมเมนตัมนั้นไว้เรื่อยๆครับ
ฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับทุกนาทีนะครับหรือว่า Dem Jeans นะครับก็เป็นเพลงที่อยากจะนำเสนอแฟชั่นผ่านตัวเจ้านายครับแล้วก็อยากให้ทุกคนหยิบกางเกงยีนออกมาแล้วก็ฟังเพลงนี้ใส่และสนุกไปด้วยกันครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมกอดทุกๆคนนะครับแล้วก็ฟังกันได้แล้วนะครับทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ดู MV กันได้แล้วที่ official เจ้านายทาง YouTube นะครับไปดูกันเยอะแล้วก็ไปฟังกันเยอะนะครับ Dem Jeans ทุกนาทีครับผม